เขาไปกันหมดแล้วโอ้ ทำไมรถรางมันมีนิดเดียวจังวะ จริงนี่เป็นรถบ้านไปกับไป รถมันมีนิดเดียวฝากช่องค่ะ เดี๋ยวไปลงช่องให้ ชนิการค่ะ แล้วแกนุ่นฝากช่องค่ะ ฝากช่องค่ะลูก อุ้ยออกไปชนิการทุ่งพุทธนะคะ สายย่อตอนนี้ไม่มีสายยอดนะครับ ตอนนี้ต้องเป็นสายย่างก่อนนะฮะ เดิน มาแล้ว มาแล้วดูนี่คนบ้า นี่นะคนบ้า นอนแต่ก่อนนะต้องถือโทรศัพท์ไว้ให้มิดชิดนะ อะไรเหรอ ถือโทรศัพท์ไว้ให้มิดชิด ไม่ชิดค่ะอยู่ไกล ไปแล้ว หนูลืมรับยามาหรือเปล่าคะลูกลืมรับยามาไหม